ทราบหรือไม่เกิดเหตุแบบนี้มีสิทธิ์เบิกค่าสินไหมได้เป็นล้านเลยนะคะกรณีของการเกิดอุบัติเหตุหนักถึงขั้นมีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์และที่สำคัญผู้เสียชีวิตโดยสารมากับรถคันใดคันหนึ่งที่เกิดในอุบัติเหตุครั้งนั้นผลคดีชี้ออกมาว่าเป็นการประมาทร่วมญาติผู้เสียชีวิตมีสิทธิ์เบิกค่าสินไหมได้เป็นล้านเลยค่ะโดยเบิกจากพรบคันที่เราโดยสารมาได้ 500,000 บาทและเบิกจากพรบคันของคู่กรณีได้อีก 500,000 บาทเลยทีเดียวรู้ไว้จะได้ไม่เสียสิทธิ์นะคะด้วยรักและห่วงใยนัดพบประกันภัยเรือจ้างทีมสีกรุงโบรกเกอร์ค่ะ